ประมาณท่วมถุงนะครับขุดความลึกประมาณท่วมถุงแล้วก็เดี๋ยวเอาขี้วัวกับปุ๋ยใส่พ่นหลุมนะครับเอาขี้วัวกับปุ๋ยผสมนะครับใส่ลงพ่นหลุมประมาณครึ่งถังนะครับหรือ1ถังสีเกลี่ยๆให้รอบวงนะครับครึ่งถังสีนะครับแล้วก็แกะถุงนะครับแกะถุงดำออกนะครับเวลาแกะถุงดำออกนะครับก็ดึงตูดนะครับแล้วก็ฉีกมุมใดมุมนึงนะครับดูลักษณะของรากนะครับรากจะออกมาเต็มถุงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรากจะต้องเต็มถุงนะครับนี่คือรากต้นที่มะนาวที่ตอนแล้วสมบูรณ์นะครับเราก็วางต้นมะนาวลงไปนะครับแล้วก็กลบด้วยปุ๋ยที่เราผสมมาแล้วนะครับเป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ผสมกับแกบหรือผลผสมกับขี้เลื่อยก็ได้นะครับแล้วก็กลบด้วยดินที่เราขุดขึ้นตะกี้นะครับให้ระดับความสูงของดินที่กลบนะครับอยู่เหนือก้อนดินหรือถุงดำที่เราแกะออกนะครับกดดินให้แน่นนะครับกดดินให้แน่นแล้วนะครับก็รอรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับเป็นอันเสร็จในการปลูกต้นมะนาวทูลเกล้า